คือภาพรวมของซีรีส์เราอยากจะให้ซีรีส์มันออกมาดีที่สุดแหละอยากทำออกมาให้แบบคนดูชอบแล้วก็ให้เป็นไปตามบทตามนิยายอะไรอย่างเงี้ยหรือมันมีจุดไหนที่เราอาจจะเติมแต่งขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีเหตุผลของมันอยากให้คนดูหรือแฟนนิยายชอบในสิ่งที่เราเติมเข้ามาให้ดูแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับนับ10จะจูบเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นี่แหละครับโดยรวมมูดมันจะเป็นความโรแมนติกความคอมเมดี้แล้วก็มีความเป็นดราม่าอยู่ด้วยแฝงเอาไว้อยู่ในเรื่องซึ่งสิ่งที่เราเติมเข้าไปในเรื่องก็จะเป็นพวกดราม่านี่แหละเราอยากให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นคือเราต้องทำหนังสือให้กลายเป็นภาพที่ทุกคนเห็นทุกคนส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่ามันประมาณนี้เหมือนในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโจทย์หนึ่งของทีมเราที่ต้องทำอีกส่วนก็คือการพยายามปรับอิเลเมนต์ในนิยายให้มีความสนุกแต่สิ่งที่มันจะทำให้เรื่องไม่เดินหน้าออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามกระชับให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่สนุกขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยซีรีส์ก็จะเป็นตัวนำพาให้ทุกๆอย่างไปตามวัตถุประสงค์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับโดยการเล่าผ่านด้วยภาพเกิดความแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้มันทันยุคทันสมัยเวลาเราหยิบนิยายมาทำซีรีส์อะไรเงี้ยครับสิ่งหนึ่งที่คิดว่าคนเขียนกับคนทำต้องไปด้วยกันก็คือการพยายามยึดสิ่งที่คนเขียนเล่ามานั่นแหละไว้ตัวเรื่องหลักแต่ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ในเชิงอิเลเมนต์เล็กๆย่อยๆของมันถ้าอันไหนเรารู้สึกว่าเราสามารถใส่เหตุผลซัพพอร์ตให้เรื่องมันมีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีการใส่เข้าไปอะไรเงี้ยจริงๆมันก็จะมีความเป็นเขาคงเดิมเนี่ย100%อยู่แล้วซึ่งสำหรับเราเป็นคนทำซีรีส์อย่างเงี้ยเราต้องทำให้มันแบบคนดูน่าติดตามในทุกตอนนี่คือความยากของมันอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงให้คนดูตอน1แล้วอยากดูตอน2คือตัวนับ 10G เราไม่ได้ปรับมันเยอะมากแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเพิ่มดีเทลความเป็นมนุษย์เข้าไปพอเรามาเป็นซีรีส์เนี่ยเราต้องเพิ่มมิติให้กับตัวละครได้เขาเป็นมนุษย์มากขึ้นเติมว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะอะไรมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนให้ตัวละครนี้ไปในทิศทางต่างๆที่แตกต่างกันส่วนตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ในหนังสือเป็นคนที่จริงๆมีความเป็นมนุษย์ประมาณนึงอยู่แล้วแต่แค่เหตุผลของการเข้ามาของตัวละครมันจะถ้าในหนังสือมันจะเหมือนจบไปตั้งแต่ครึ่งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าตัวละครนี้มันน่าจะไปได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบผูกมันให้มันแบบเป็นเรื่องใหญ่ที่ผูกกับแบ็คกราวด์ชีวิตของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยตัวละครทิฟฟี่เนี่ยมันสร้างขึ้นมาด้วยหลายสาเหตุฮะการสร้างตัวละครทิฟฟี่ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะซัพพอร์ตกับตัวละครในแง่ของการเป็นผู้จัดการไม่เป็นผู้จัดการกันแล้วก็มาบวกกับความสัมพันธ์กับตั้มอะไรอย่างเงี้ยมันมีตัวละครทิฟฟี่ขึ้นมาเพื่อที่จะเอฟเฟกต์ในความสัมพันธ์ของหลายๆทางตัวตั้มเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้ชายไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีฟ้าผู้ชายไม่จำเป็นจะต้องแข็งแกร่งผู้ชายไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ปกป้องตลอดเวลาเราเลยสร้างตัวละครที่เป็นตั้มออกมาเพื่อต่อสู้กับบรรทัดฐานหรือนอมของสังคมที่บอกว่าผู้ชายต้องแข็งแรงใดๆที่จะต้องเสียสละทุกอย่างเพราะคุณเป็นผู้ชายเรามันยากเหมือนกันจากกว่าเรื่องเก่าเพราะว่าอย่างในทาวเรื่องที่แล้วมันค่อนข้างสโคปเราแต่พอเรื่องนี้มันด้วยความที่มันมีหลายกลุ่มหลายคนมากขึ้นมันก็จะทำให้เราต้องคุมมูดให้ดีในการที่จะเป็นแบบโรแมนติกคอมเมดี้แล้วก็ดราม่าได้ในให้มันกลมกล่อมมากขึ้นมันจะเพซซิ่งมันจะเร็วๆหน่อยมีความแบบดูแล้วไม่เบื่ออันนี้คือจะพยายามให้เป็นแบบนั้นเลยเรื่องนี้ซีนถ่ายยากแบบเยอะมากคือซีนถ่ายยากเยอะมากเพราะด้วยความที่สื่อสารกับคนวงกว้างมากขึ้นเนาะมันมีแบบนู่นนี่นั่นเกี่ยวข้องโยงใยกันไปหมดมันก็จะมีตัวละครหลายตัวใน1ซีนมีการแถลงข่าวมีการทะเลาะกันมีดราม่าแฟนคลับอะไรพวกนี้ยากหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าก็ยังด้วยความที่ยังถ่ายไม่จบด้วยก็ยังรู้สึกว่ายังตัดสินไม่ได้ว่าฉากไหนยากที่สุดแต่ว่าที่ผ่านมายากหมดเลยก็จะมีเรื่องลมฟ้าดินอากาศพวกนี้ครับที่เป็นปัญหาที่เราไม่สามารถคอนโทรลได้เนอะถ่าย outdoor อย่างเงี้ยเกิดฝนตกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไปตามแผนของเราแล้วอันนี้คืออุปสรรคหลักๆเลยคือเราห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้สถานที่บางอย่างอาจจะมีข้อจำกัดทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือปัญหามันมีทุกๆคิวอยู่แล้วเราแค่แบบหาวิธีในการรับมือและแก้ปัญหาเพื่อให้ได้งานออกมาตามแผนที่วางไว้มันเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมทุกวันนี้เราก็จะต้องทำการบ้านในทุกการไปออกกองในแต่ละคิวเนาะว่าแบบว่าเราต้องการอะไรเพราะทุกคนมันคือรอเราไงเราอยากได้อะไรบ้างเราต้องการอะไรเรามีภาพในหัวแบบไหน
สิ่งนี้คือเราต้องทำการบ้านทุกวันทุกครั้งทุกซีนให้ทุกคนเข้าใจภาพที่เราต้องการจะสื่อมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเราต้องทำการบ้านมากขึ้นเหตุการณ์ที่แบบมันไม่ได้คาดคิดที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆเราก็จะมีการแผนงานอยู่แล้วว่าคิว1คิว2คิว3เราจะถ่ายที่ไหนถ่ายซีนไหนทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้แล้วยิ่งโดยเฉพาะเรื่องซีรีส์นับ10จะจูบเนี่ยความยากมันก็จะเกิดขึ้นมาอีกก็คือด้วยซีรีส์มันมีสโคปกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นตัวละครมันไม่ได้อยู่แค่ในมหาลัยแล้วตัวละครทำงานมันก็ต้องมีดีเทลว่าเป็นงานทำอะไรเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์ของใช้ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องมีความแบบโตขึ้นเราต้องทำกันบ้านให้มันเยอะยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้คนพูดถึงอะไรประมาณนี้ครับคือทุกคนตั้งใจทำงานมากก็คาดหวังมากเหมือนกันกับซีรีส์เรื่องนี้เราก็คาดหวังว่าคนจะชอบอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนผลลัพธ์มันจะเป็นไปตามหวังไหมก็ต้องดูที่คนดูตัดสินแหละว่าเขาชอบซีรีส์ของเราหรือเปล่าก็คาดหวังไว้เยอะแหละแต่จะได้เท่าที่หวังไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องยอมรับว่ามันจะได้อย่างที่เราหวังไหมแต่หวังว่าคนจะชอบพวกนี้ดีกว่าขอให้คนมาชอบเรื่องนี้เราแล้วก็ฝากนักที่จะจูบเรารีไลเตอร์ด้วยให้มันเป็นซีรีส์ที่จะอยู่ในใจของทุกคนครับ